สวัสดีครับพี่โอสวัส เชิ ดี ญครับสวัสดีครับอาจารย์ ครับ ระวังหัวนะคะ ระวังหัวนะคะค่อยๆนะคะค่อยๆนะคะแล้วไปทานอะไรมาคะเนี่ยตัว ทำไมอ้วนขนาดนี้ ไปทานอะไรมา เขาท้องไอ้สัตว์ ขอท้องขอโทษขอโทษอันนี้กี่เดือนแล้วคะเนี่ย 36 วีคค่ะ หมอให้ข้อ 38 วีค ฮะอีก2 สัปดาห์ ใช่ข้ออะไรคะ เชี่ คือย ตอนนี้ก็9 เดือนเต็มเอาจริงๆจะออกเลยก็ได้ครับตอนนี้ ใช่สามารถ ใช่หรอ สามารถออกมาได้เลยครับเพราะว่าเขาพร้อมแล้ว แต่หมอบอกว่าอยู่ข้างในให้ครบ 38 ดีกว่า แบบสร้างอวัยวะให้ครบแบบสภาพแวดล้อมให้พร้อมดีกว่า เอาไว้ถ้าแบบ34แล้วออกมาจะเป็นเหมือนเฮียแบบเนี้ย แล้วอย่างเงี้ยครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น แม่งเอาแล้วกู ๆ ตัวโดนอีกแล้ว ใจเย็น มีอะไรมึงโยนมาให้กูหมดอะมา ไอ้เหี้ยกูชอบมากสามพี่น้องนี่ทะเลาะกันมันชิบหาย เอาที่แล้วรู้จักเราด้วยเหรอคะ รู้จักเราเคยเจอกันที่ People on Pause ไง ใช่คุณผู้ชมจำได้ด้วยเหรอ พี่จำได้ แต่ผมเคยเจอพี่ที่งานฟูมิเฟส อ๋อไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย ข้างนอกที่เปิดออกไปแล้วก็นั่นแหละ อ๋อให้พี่อายุ ใช่ ใครก็ได้เปิดประตูไอ้เหี้ยลงไปได้เหี้ยแม่งรู้เยอะเกินไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นที่เราเจอที่ People นี่คือตอนนั้นหนูสนิทกับใครนะ คือบิวกับโบจะทำรายการกับพี่เป๊กค่ะ ชื่อรายการนะหมวยเลยนะ พูดได้ปะ มาครับ 5 4 3 2 เป็นยังไงกันบ้าง3 คน สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เรามาทำได้ยังไง พี่โอ๊ตสวัสดีครับพี่บอยสวัสดี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ครับพี่ครับพี่ เหี้ยวงการบันเทิงวงการบันเทิง ปลอมมาก วงการบันเทิงสัตว์คบไม่ได้สักคนนี้ สบายดีไหมพี่ สบายดีฮะ แล้วเป็นไงคะพี่โอ๊ตตอนนี้ทำอะไรอยู่คะไหนฝากผลงานหน่อย การใช่ครับแล้วตอนนี้ก็ทำช่องเหี้ยอะไรเนี่ย ฝากช่องเลยพี่ฝาก ไอ้เหี้ยมึงเป็นแขก เรื่องนี้เป็นไงบ้างโยน เฮ้ย จริงเหรอ อันนี้ไม่เอาออก พี่ เฮ้ยไม่แต่ว่าตอนนั้นก่อนที่จะมาทำไอ้รายการกับพี่เป๊กตอนนั้นนะพี่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วเราทำอะไรกันมาก่อนเพราะอันนั้นพี่เห็นครั้งแรกคืออันนั้นเลย โอเค คือตอนแรกพี่ไม่รู้จักมาก่อน พลอยเห็นบิวอ่ะคือเป็นแบบฟิลเมคอัพฟิลบิวตี้ อ๋อ ยินไหมบิวยูไอมาก่อนใช่ไหม ใช่เจอพี่พิษมาก่อน บิวยูไอ แต่ว่าพลอยจะเห็นเขา พี่พิษไอ้ที่เป็นเจ้าชู้ที่กินไหมตอนที่เขาอยู่ไอ้ โอ้โหเจ๊เล่าให้ฟังทุกวัน อาจารย์ เริ่มใหม่เริ่มใหม่รายการเฮียเลยวะเนี่ยแม่งมีแต่คนมีแผลไอ้สัตว์เนี่ย ตอนที่พี่พลอยเห็นน่ะคือตอนที่บิวเจอพี่โอ๊ตก่อนตอนนั้นยังไม่ทำเมคอัพค่ะพี่ ตอนนั้นเจอพี่พิษก่อนต้องไล่ก่อนพี่พิษเพราะว่าทำพิธีกรก่อนตอนนั้นไอ เป็นยูไอเอสใช่ไหมมาเซ็นที่ไอเอส เป็นศิลปินเหรอครับหรือว่าเป็นพิธีก เป็น ร พิธี พิธี ก ก ร ร รายการเพลงยักษ์มิวสิกสเปซ อ๋อยักษ์ทีวี ยักษ์คืออะไรหรอ เหมือนยูชาแนลเหมือนช่อง8ทุกวันนี้อะไรเงี้ย เหมือนรายการเพลง อ๋อ เหมือนช่อง8ทุกวันนี้ ทำอยู่ประมาณ2 ปีเนาะแล้วก็มาเจอพี่โอ๊ต ตอนนั้นเจอทั้งบิวทั้งโบเลยถูกไหม ใช่ค่ะ จำได้ด้วย แต่พี่จำได้ เพราะว่าตอนที่พี่มาเจอคอนเทนต์อีกทีในตอนที่เป็นแบบ3พี่น้องแล้วอะพี่ก็จำได้ว่าอ๋อน้องคนนี้เคยเจอ โอ้ยจำได้คนเก่ง เพราะว่า เราไม่ได้คุยกันข บิ นาว ด เพิ่งมาเห็นตอนหลังตอนเมคอัพ พลอยเห็นตอนเมคอัพ ไม่อ แล้ ย่าว ง เล อย่าง ย ที่พี่จำโบกับบิวได้เพราะว่าคาแรคเตอร์มันชัดหมายถึงว่าตอน มันหัวล้อดังไง หมายถึงว่าวิธีการพูดวิธีการอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นว่าไอ้เหี้ยเด็กของ2 คนนี้มีคาแรคเตอร์ ตอนนั้นอ่ะไปพี่พอแล้วฟิวขอถ่ายรูปกับพี่เป๊กกับพี่โอ๊ต แล้วพี่โอ๊ตทำไง แล้วตอนนั้นอ่ะเขาก็ห่างตามองนิดนึง มองเขามองยังไงเขามองไง น้องเป็นใครครับเนี่ย ดาราใหญ่ดาราใหญ่ ไอ้สัตว์ ตอนนั้น เขาทำไงอยากรู้ บิวไปกับโบแล้วตอนนั้นอ่ะพี่โอ๊ตเขาไม่รู้ว่าบิวกับโบเป็นพี่น้องกันเขาก็แบบตกใจดังมากฮะ เป็นพี่น้องกันเหรอแค่นั้นเลย แบบหน้าไม่เหมือนกัน หน้าไม่เหมือนกันตอนนั้น แล้วพี่โอ๊ตคิดยังไงครับตอนนั้นเจอ2คนนี้ ไม่แต่ว่าพี่รู้สึกว่า2 คนนี้ไม่มีคาแรคเตอร์ อืม แล้วก็เลยมารู้ทีหลังว่าเขาจะทำรายการด้วยกัน แต่ว่าพอตอนนั้นมันเป็นช่วงที่พี่เริ่มเฟดออกมาแล้วไง ครับ มันก็เลยไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้น แต่ว่าจำหน้าได้ว่าเคยเห็นที่ร้านบ่อย ก็วนๆกันอยู่เงี้ยเนาะ แต่พี่ไม่ชอบหนูเนาะ ๆไม่แล้วพี่ใหญ่ล่ะเฮียล่ะ ครับผม เฮียไปทำอะไรมาก่อนนะเฮีย เฮียเป็นนักร้องไหมเหรอ ผมเป็นนักร้องตั้งแต่อายุ18ครับ ลองโชว์สักเพลงหนึ่ง ไม่อยากให้เธอนะ ไม่แปลกใจทำไมออกจากวงการเพลงเร็ว เนี่ยทำไมเลิกทำไปทำอื่น ถึงว่าทำไมไอ้เหี้ยเข้า18ออก19 ใช่ผมร้องเพลงตั้งแต่อายุ18ครับแล้วเพิ่งมาเลิกตอนโควิด ใช่ มันมีจุดพีคสำคัญคือโควิดตอนนั้นมันคือตอนกลางคืนก็ตายหมดเนาะ ใช่ ผับเปิดอะไรหมดปุ๊บเราก็ไม่รู้จะทำอะไร เอามาถึงร้องคืน ใช่ผมร้องอยู่กับวงโมทีฟอะครับ อ๋อเหรอ สมัยก่อนร้องมาตั้งแต่อายุ18 โมที เลย บอก ครับ พูดถึงกูอีกแล้ว ไม่ต้อง ไม่ได้ถูกแล้ว ไม่ได้เดี๋ยวแล้วไปรู้จักพี่ๆโมทีฟได้ไงอะ ตอนแรกผมอะไปร้องแบบว่าที่แถวรัชดาลาสนอฟ ร้องสนอปสัตว์ จุด ลูกเก่ามาก ใช่ยุคนั้นเลยพี่ ผมก็ร้องแบบ
ว่ากับวงกับเพื่อน กูร้อง เล่น สมัยก่อนกูร้องบากูอ่ะ จริงป่ะโป๊ปอะนะ บากู โป๊ป แล้ว แป๊ะ แล้วก็พี่ไปเล่นไอเนี่ยบายันทีเล่นปั๊มอัพฝั่งตรงข้าม โอ้ใช่เลย ใช่เลย ผมก็ มันยุคนั้นเลย เหมือนกันปั๊มอัพผมก็เล่น ใช่ โตโกตลาดอะนะ เมื่อก่อนพี่เล่นผับเหรอ พี่เล่นไอ้ เรา ที่กูเล่น รู้ กูเล่นชบา ชบาผมก็เล่น เล่น โอ้ยคนอ้วนเขาชอบร้องเพลงเหรอ เล่นไอซ์สตาร์เล่นหมดเลยบิชชี่พัทยานี่เล่นหมดเลย เฮ้ย อ่า มึงไปถึงพัทยาเลยเหร พั อ ทยา ลองประจำพัทยา ผ อย่าง ม เงี้ยเหร เอ อก อู่มาก่อน ไม่แล้วมึงนอนพัทยาหรือนอนนี่ กลับเลย เชี่ย กลับถึง ถ้าเล่นผับอะมันจะไปเสร็จแล้วกลับเลย กลับถึงนี่ตี 5 ถูกต้อง ฟ้าสว่าง ใช่ถูกต้องมันเป็นอย่างนี้จริงๆเมื่อก่อนผมเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่อายุ 18 ถึงโควิดเลยอะครับร้องอยู่กับพี่ๆวงโม อ๋อ ที เหรอเป็นร้องกันคืนมาก่อน ใช่ผมร้องมาเป็น 20 ปีอะครับ ก่อนฉายานี่เลยพี่ปั๊บโปเตโต้ ใช่ หน้าแหลม เชี่ย ใช่ผมว่าผมน่าจะเฉี่ยวกับพี่มั้งแหละ เชียวไอ้เหี้ยร้านที่มึงพูดมานี่กูเล่นหมดเลย ใช่ปั๊มอัพระยองผมเล่นโซไซตี้พัทยาก็ไปเล่น ช่วงย้อนวัยเหรอ ใช่ครับเนี่ยแบบไม่น่าเชื่อพี่โอเล่นผับ เฮ้ยแบบอายุเท่าไหร่อ่ะ ผม 38 แล้วครับ โอ้ยเฮียก็ไล่ๆกันเลย ยุคเดียว เพราะ กัน พี่ น่ะ 40 นั่นแหละเพราะมึงสี่ยุคเดียวกันแหละ ยุคเพราะว่าร้านที่มึงเล่นอ่ะมันโอ้โหมันคือยุค บา เดียว กู กัน ส เลย นอฟซาเล้ง ชาเล้ง ต้องไปนั่งเล่น ใช่ นั่นแหละครับแล้วก็เล่นมาจนถึงโควิด แล้วตอนนั้นพอโควิดปุ๊บธุรกิจกลางคืนมันพังหมด เออ ผมก็แบบเอาแล้วเคว้งแล้วรายได้หลักของเราคือหมดแล้ว ไอ้เฮียแต่สมัยก่อนสนุกมากเลยเนาะ โหผมโคตร มัน ชอบ สนุก เลยสมัยก่อ ส น นุก อยากย้อน มากนะ กลับไปมากเลยพี่เล่นร้านนี้เสร็จไปแล้วอีกครึ่งชั่วโมงไปต่อร้านนู้น ใช่ วิ่งไปต่ออีกร้านหนึ่ง อ่ะแล้วสุขภาพ เสร็ ไม่ จแล้ว เจ๊ ก็ ง ต้อง เห ไป รอ พอเราเล่นเสร็จรอบดึกเสร็จปุ๊บ คือ เราก็ ไม่ฟังเลย ที่ไปสปูนไหม พี่พลอย ไม่ ถาม คุย ว่า กับพี่โอ๊ต อ๋อ ของกูซงเป็ดพะโล้ สงไปพะโล้ตรงไอ้วังหิน วังหิน ของผมก็เป็นสปูนธรรมดา โทษนะย้ายเฮียไปนั่งข้างหน้าได้ไหม คือไปขับรถก็ได้ ไม่ นะ น่าเชื่อว่าพี่โอแบบจะอยู่ในยุคเดียวกันที่เล่นดนตรีไง ยุคเดียวกัน ต้องนั่งตรง กลับ ข้างห มา น้า ที่พี่พลอยบ้างเขา พี่พลอยครับ สุขภาพเสียไหมคะตอนนั้น สุขภาพเสียไหมตอนนั้นเราไม่คิดว่าเสีย เพราะว่าเราก็มันสนุกมันยังมีแรงอยู่ ใช่ มันรู้สึกว่าเรานอนกลางวันตื่นแล้วมาเล่นกลางคืนเนี่ยคือชีวิตของกูต้องเป็นแบบนี้ คือตอนเนี้ยโบก็ทำเกี่ยวกับพวกยูทูบ ไม่เราคุยยังไม่ถึงมึงกูก่อน มึงรอคิวก่อน รอคิวให้กูถึงยุค อยาก ขอ เข้าง พี่โอ๊ตก่อน ช่วงแรกไง ถึงโควิดแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็มา พอ ทำ มา ช่อง พอมาถึงยุคโควิด พอยุคโควิดปุ๊บมันพังเศรษฐกิจมันกลางคืนมันปิดหมด ร้องเพลงไม่ได้ ไอเดือนแรกเราก็ไม่เท่าไหร่สนุกอยู่เพราะว่าเราไม่เคยได้หยุดแบบนี้ ก็ยังแบบได้พักผ่อนไว้ได้เที่ยว โอ้ยเหี้ยเสียงใสไปกระลอก โอ้โห เสียงใสเลยหยุดงานห เสี ยุ ย ด งหลบ งาน เสียงหลบนี่ใสเลยอะ ใสเลยโอ้โห แล้วพอมันสักประมาณ3 เดือนมันยังไม่เปิดเว้ย4 เดือนก็ยังไม่เปิดเว้ย เออ คิดในใจแล้วว่าแบบเอายังไงดีว่าชีวิตนี้จะไปทางไหนดี ก็เริ่มเห็นพี่ฟักกิ้งฮีโร่เขาทำหมูปิ้งขาย อย่าบอกนะ ก็ทำหมูปิ้งไง หรอ ขายในหมู่บ้านครับ อ๋อใช่ใช่ เอาหมด เหี้ย ถึงขนาดนั้นนะผมแบบไม่ได้แล้ว แล้วตอนนั้นมีลูกแล้วไงต้อง มี เอา ลูก ตัวรอ กี่ ด คนตอนนั้น ตอนนั้นอยู่ที่สาทรคนสิเฮ้ย มีลูกคนแรกมีแล้ว ลูกคนแรกผมมีแล้วครับ ตอนนี้6 ขวบน้องบีบีครับ แล้วเมียกี่คนตอนนั้น เมีย4 ครับเฮ้ย ตอนนั้นเป็นลู เป ก ลี่ยน สาว เองด้วยนะครับ ผมแหมเคิร์มไอ้เหี้ย ไป ครับผม มันไปเลยอะ ใช่ครับผมเมีย4กับลี เดียว 8 ลูก ค ครับ นเดียว เมีย4กับลี8ครับ มีสี่กะหรี่แปด ใช่ครับไอ้ตัวนี้ถึงตัวนี้แล้วพี่ต้องนับ5ให้ไหม ไม่ต้องรับไม่ต้องรับ พี่ไม่ต้องนับพี่ไม่ต้องนับ5 4 3นะไปต่อเลยนะ ไปต่อเลยครับ ก็ผมมีเมีย4 กะหรี่8 ไอ้เหี้ยจังหวะช็อต เรื่องเอามา ไอ้เหี้ยช็อต 3 2 ครับผม ไอ้บัสมามีลูกมาด้วย มีลูกแล้ว ต้องเลี้ยงลูก ก็เล่นไปด้วย เดือนที่ 4 แล้วอ่ะ พอถึงได้4ปุ๊บเราก็ต้องหาเอาตัวรอดแล้ว ก็ ก็ทำหมูปิ้งขาย อ่า ก็ลองหมักขายในหมู่บ้านไม่รอด มันไม่นิ่งสูตรไม่นิ่งเพราะคนไม่เคยทำอาหาร อ่า เสร็จปุ๊บก็ขายกับข้าวในหมู่บ้านอีกตรงนั้น ยังจ้ะ ไม่ได้เว้ คื ย อมา ยังไม่ได้ ทำอาหารเลยเหรอ ทำอาหารเลยครับเพราะแม่ผมอ่ะเป็นเจ้าของเป็นจุดต้นกำเนิดของรายการเช้านี้แม่ทำอะไร อ๋อ แม่เขาทำกับข้าวเก่ง เออ ผมก็ให้แม่สอนเพื่อแบบจะหารายได้ในหมู่บ้านขายในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอมันเจ๊งปุ๊บไปไหนต่อ อย่าเรียกว่าเจ๊งเรียกว่าไม่ไหวเดี๋ยว รีโนเวทเป็นรีโนเวท เป็นเรื่อยๆพอดีดวงโชคดีที่แบบว่ามีน้องเป็นยูทูบเบอร์ เขาเพิ่งเริ่มรายการเช้านี้แม่ทำอะไร ผมก็อุ้มลูกไปถ่ายกับเขาคือไปวนเวียนกินข้าวตอนเช้าอ่ะ เราก็อยากจะชวนมา ชวนมาไปเดินผ่านกล้องผ่านอะไรกินไปกินมาแล้วมันจะมีคอมเมนต์เยอะมากบอกว่าเฮียเปิดช่องสิเฮียเปิดช่องกับลูกสิทำกับลูกสิอยู่อย่างเงี้ยเราก็แบบช่องคืออะไรทำอะไร YouTube คืออะไรคอมยังเปิดไม่เป็นเลย ชีวิตนี้ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเดี๋ยวเปิดจนสุดท้ายจนแล้วจนรอดนี่เลยครับผู้มีพระคุณบอกเลยนะจริงจะบอกทุกใช่
ผู้มีคนคนแรก อันนี้คนที่2นะ อันนี้คนที่2นะ เฮ้ยเราจูงมือกันไปซื้อคอมนะเว้ย ใช่เดี๋ยวคนที่2เดี๋ยวค่อยเอากับพี่บอ เหี้ย ลเอากับพี่ ไอ้เนี่ยเอาคนแรกก่อน ผู้มีผู้คนคนแรกคือเดินมาวันหนึงเขาเดินมาเข้ามาในบ้านเลยครับเขาถือกล้องมาเฮียมาเปิดช่องเปิดเลยถ่ายเลยเพราะผมบอกว่าจะทำแล้วผมก็ไม่ทำสักทีเพราะผมกล้องก็ใช้ไม่เป็นคอมก็ทำไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นเลยเป็นอย่างเดียวคือร้องเพล แล้ว ง ตอนนั้นใครตัดอ่ะใครตัด ก็ยังไม่เป็นไงพี่ต้องค่อยๆฟังพี่ต้องค่อยๆฟังเราเล่น เอางี้กว่าจะจบมึง3พี่น้องนะไอสัตว์ตอนนี้ออนเน็ตฟิกไอ้เหี้ย ควรจะจบคนคนเดียวเนี่ย EP 2โบ โอ้ย EP ที่ 3 มันเล่าเหมือนมันเป็นแขกคนเดียวอะ โอเคข้างหลังเงียบแป๊บนึงนะบิวถือกล้องเข้ามาแล้วก็บอกว่าเฮียเปิดคลิปเลยวันนี้ต้องทำ YouTube เลยเพราะว่ามันเหมือนมัดมือชกอ่ะ ไม่ใช่คือบอกบิวเป็นคนที่แบบว่าคิดแล้วทำเลยแต่เฮียเป็นคนที่แบบว่า เดี๋ยวแย่ เดือนนึงอ่ะมันยังไม่ทำเลย ไม่ทำอะไรสักอย่าง บิวเลยเดินเข้าไปบังคับ ผมยังหวังอยู่ในใจลึกๆว่าเดี๋ยวดนตรีจะได้กลับมาเล่น คิดคอนเทนต์ให้เลย1 2 3 4 ใช่เขาคิดคอนเทนต์ให้เลยว่าทำอย่างนี้สิอย่างนี้สิปุ๊บวันแรกมาปุ๊บเราคิดตัดยังไงวะต้นทุนก็ไม่มีที่จะไปจ้างเขาตัดนี่ผู้มีคนที่ เอาผู้คนสอนเหรอ เขาเข้ามาสอนผมที่บ้านเลยครับว่าว างฟุตยังไง ทำเรียงตัดยังไงปุ๊บพา ไม่ ไป เพราะ ซื้อ ตอน ค แร อม กหนูเป็นคนตัดต่อให้ช่องนี้มาก่อน แล้วหนูก็รับตัดต่อช่องอื่นด้วย จบ ก่อนหนูตัดต่ อ๋ อ อหนูเป็นอีดิเตอร์มาก่อนเหรอ พี่โอ๊ตคะเมนูพี่โพออนพอร์ตคนนี้ทำนะ เมนูนะคะ เฮ้ย คุณทำแบบกราฟิกให้ ไม่ให้หนู เห็นไหมล่ะ เรียน หนูไม่ได้เรียนคือหนูว่าเรียนหาปัดแต่หนูว่าแค่ชื่นชอบในเรื่องของกราฟิกแล้วหนูก็ศึกษาเองแล้วหนูก็เรียนตัดต่อเองใน อัจ ยู ฉริ ทูบ ยะเขาอัจฉริยะมาก ใช่หนู เขาเป็นเด็กที่อัจฉริยะมาก แต่วันก่อนมันเดินมาบอกวิวว่าอะไรบ้างโบอ่ะบอกว่ามึงรู้ป่ะคอมที่มันใช้ตั้งแต่เปิดคลิปอะคอมกูนั่นน่ะมันยังไม่คืนเลย แทนคือกูไม่ได้พูดอย่างนั้น อุ้ยมึงพูดอย่างนี้กูเลย แก้ไม่ดิว อุ้ยมึงพูดอย่างนี้กับกูได้ยังไง บอก วะ ว่าคอมที่เฮียใช้ตั้งแต่วันแรกอะเป็นคอมที่โบหารกับเฮียเพราะตอนนั้นไม่มีเงินเพราะโบหารต้องทำทีสิทธิ์ เป็น จ สิน บ ทรัพย์ร่วมกันสินทรัพย์ร่วมกัน สิการร่วมกันอยู่ในช่วง ยังไม่คืนเลย และนี่คือช่วงทวงบุญคุณมา ไม่ได้ทวง มึงมากูมาเขามาสอน มันคิดจริงนะไอเนี่ย คือสอนแบบสอน บ้านไปเอาแล้ว จับมือทำเลยอย่างนี้เลยป่ะสอนเลยป่ะ ใช่ครับเขาจับว่านี่นะมาชนแบบนี้นะ คัดแบบนี้นะ แล้วผมก็เอากล้องถ่ายแบบนี้เพราะผมจำไม่ได้เสร็จปุ๊บมันมาสอนเข้ามาเดียวแล้วมันไปเลย ใช่เอากล้องถ่ายไว้ เพราะว่ามันบอกว่าเฮียต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้ครับมันพูดคำนี้ พอรู้อุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเฮียจะคีเอทเองได้ ใช่มันพูดแค่นี้เลย นอกนั้นก็ต้องใช้เซนส์ล้วนๆในการตัด ผมก็เอาแล้วมันทิ้งคอมไปเครื่องนึงผมก็มองนั่งมองคอมอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ยังไม่ตัดพี่ จริงไหมที่ก่อนจะตัดคลิปแรกเนี่ยเราเปิดพรหาเปิดน้ำโป๊ก่อนนี่จริงไหม ใช่มีไปเองด้วย โอ้โหอันนี้คนเล่นนะเนี่ยคนเล่นนะ ตัวจริงเหรอ ถ้าไม่ใช่คนเล่นเนี่ยไม่รู้นะว่าเว็บอะไร ไม่ บ้าง ใช่พี่เอาใหม่นั่นแหละแล้วผมก็มานั่งดูคอมอยู่2 อาทิตย์เพราะว่าเปิดไม่เป็น พอเรา ไอ้ เริ่ม สัตว์เปิดคอมไม่เป็น จริงผมร้องเพลงเป็นอย่างเดียวชีวิตเนี้ยพอเราเริ่มทำอะไรเป็นเองเสร็จปุ๊บเราก็ทำกับลูกงูปลาไปเรื่อยๆพี่ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีน้อง2 คนเป็นยูทูบเบอร์ไงก็ยังแบบคนก็ยังตามมาดูเปิดจำได้หรือว่าเปิดช่องวันแรกอ่ะคนเข้ามาซับ 16,000 ซับ อุ้ย วันแรกเลย พูดเยอะ เหมือนเราพูดผมก็ไม่รู้ว่าเยอะไหมผมไม่รู้เลยมัน เย เย อะ อะไหม เยอะมาก เพราะว่ามันเหมือนเราอั้นนะพี่เราบอกเพื่อนๆว่าเดี๋ยวเปิดระหว่างนั้นเราก็ไปถ่ายช่องเขาตลอด เดี๋ยวเปิดแล้วคนก็ชอบน้องบีมากอะไรเงี้ยแบบว่าน่ารักก็เปิดช่องปุ๊บ16,000 ซับ คลิปแรกคนดูกี่คน คลิปแรกคนดู100,000เลยครับ เฮ้ย เมื่อกี้สัมภาษณ์โอฮาน่าหรือว่าโอฮาน่าคลิปแรกคนดู500 คลิปแรกคนดูบู100เดียวเอง คลิปแรกของผม 1 จำ แสน แสนเดียววะ ใช่ไอ้คลิปแม่เพราะบิวมาถ่ายด้วยตอนนั้นน่ะ เหรอ คลิปแรกประมาณ2 วัน100,000ครับ อ๋อคอนเทนต์เป็นแม่น้องบีบี ใช่นั่นแหละคือคลิปแรกแต่หลังจากนั้นน่ะคือมันเข้าสู่โลกความจริงแล้วคือเขาจะไม่มีเวลามาถ่ายกับเราทุกวัน รันต้องรันเองแล้ว เราต้องทำเองแล้ว ใช่ คลิปที่ 2 คนดูหลักหมื่นคลิปที่ 3 หลักพัน เครียดไหม ลงไปเรื่อยๆจนหลักพันอยู่เงี้ยเราจะไปทางไหนเราจะไปเวไหนดีว่ากับลูกอะไรเงี้ยทำไปเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งผมก็เห็นพี่แบงกี้ใน YouTube แบงกี้เขากินผมแบบไหนลองทำแบบพี่แบงกี้ดูซิลองกินดูซิตอนนั้นกินคนเดียวเราก็ลองนั่งกินยอดวิวขึ้นเว้ยโอ้คนชอบกินแหละคนน่าจะชอบกินแล้วก็กินไปกินมาเสร็จปุ๊บยอดวิวก็จะอยู่แค่นั้นนะครับพี่40,000 จนมันมีจุดพีคจุดหนึ่งเลยคือภรรยาผมแม่บุ๊กเขาเป็นคนที่อายไม่ออกกล้องไม่ยังไงก็ไม่เอาอย่าเอากล้องมาหาฉัน
วันนั้นผมตัดสินใจเลยผมเอากล้องไปเพราะแต่เขาจะอยู่เบื้องหลังผมทั้งหมดคือเขาจะเตรียมทุกอย่างให้เตรียมอาหาร ค ให้ ดีตามติดชีวิต ใช่ข้างหลังแป๊บนึงนะครับ อ่า ผมก็เลยเอากล้องย่องไปถ่ายเขาเองบอกว่า อ่า ทุกคนดูนะครับนี่ครับนี่คนที่เตรียมให้ทุกอย่างเบื้องหลังก็คนนี้เลยนะครับแล้วแม่บุ๊กก็เอกลักษณ์คือความสะอาดความเรียบร้อยของเขาหลังจากคลิปนั้นผมก็เลยบอกว่ามาถ่ายกับผมหน่อยคลิปนั้นลงไปปุ๊บแสนขึ้นอีกแล้ว ก็เริ่มจับทางได้แล้ว จับทางได้แล้วว่า ต้องมาคู่เมียละ คู่เมียคู่ผัวเมีย อ่า เสร็จปุ๊บคู่ผัวเมียไม่พอเอาลูกมานั่งกินด้วย หลังจากวันนั้นน่ะก็จะอยู่แบบดูหลักแสนหลัก 90,000 80,000 90,000 แสนตลอดเลย ไปเรื่อย เราก็เลยจับทางได้ว่าเรามาแนวครอบครัวดีกว่า ใช่ แต่ แต่ ว่า ทุกวันนี้เรารายได้จาก YouTube เท่าไหร่คะ ก็ประมาณสักเฮ้ย พี่โบล่ะพี่โบกลายเป็นแบบเฮ้ยพี่ โอ้ สน ค่ะ สนใจเลยอะ ตาเธอแล้ว ว่าแบบ สวั ว่า สดีค่ะ สวัสดีค่ะโบนะคะ เอาละได้ตาแล้วโบ ไปเริ่ ขอ ม งของน้องโบเนี่ยถ้าในมุมพี่ในคลิปไวรัลสุดไออันที่คนมาที่คุยกันเรื่องความอีโก้อะ อุ้ยอันนั้นก็งงมากอยู่ดีๆก็ไวรัล ไอ้เหี้ยอันนั้นชอบมากเลยอะ มันเป็นยังไง โบอะเป็นคนที่ชอบถ่ายทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็ถ่ายเล่นวันนั้นไปบ้านสวนไปกับไปแบบทั้งครอบครัว แล้วคราวเนี้ยวันนั้นเหมือนเครียดมากเรื่องแบบในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย แล้ว นี่ คน แห แม่ ละ งไม่รู้นะว่านั้นน่ะจริงหรือเล่น เครียดตอนนั้นเครียดแล้วไอเนี้ยมันเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือเจ๊อะแล้วมันก็แบบมาสอนบอกว่าคือตอนแรกแบบหาทางออกไม่ได้แล้วก็เซ็งมากแล้วก็แบบเอาไงดีวะแล้วเจ๊มันก็พูดมาว่าแบบมึงจะเครียดไปทำไมเนี่ยแล้วมันก็สอนปรัชญาเยอะแยะในหนังสือที่มันเคยอ่านมาแล้วเราก็เลยแบบตกตะกอนได้แล้ววันนั้นเหมือนประชดชีวิตตัวเอง คือเหมือนอยู่ดีก็เดินไป บอกว่าเฮียอะไรที่เฮียเคยทำอะไรไม่ดีกับโบอ่ะโบให้อภัยนะ มันมาเป็นเรื่องอย่างเงี้ยมันมาทำอย่างเงี้ยทุกคนในบ้านเลยครับ แล้วเจ๊มันก็เลยพูดชงมาว่าแบบมึงเคยผิดอะไรไหมอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นคลิปไวรัลอันนั้นเพราะว่าจริงๆก็คิดแบบนั้นจริงๆนั่นแหละมันก็เลยพูดออกไป ไปถึงทำคนอื่นได้คนอื่นทำตัวเองไม่ได้ เพราะโบคือศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ แล้วทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลาง เพราะว่าโลกนี้ชีวิตนี้คือของโบค่ะ แล้วถ้าวันหนึงไม่เหลือใครจะโทษตัวเองไหม ไม่โทษเพราะว่าคนอื่นออกไปเอง คนเข้าใจก็เข้าใจสนุกกันไปคนไม่เข้าใจก็ด่ายับเลย ใช่คนแม่งดูเยอะมากอันนั้นพี่ตกใจ นี่ก็ตกใจเหมือนกันไปดูที่ไหนครับพี่โอ๊ต พี่มันขึ้นมาในฟีดเลย แต่คนดูเยอะมาก มัน ต ขึ้น ก มาใน ใจ ฟีดเลย มาก ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าคนที่ดูคลิปเนี้ยทำให้รู้ว่าเรามีอีโก้เยอะแค่ไหน ใช่ กลายเป็นน้องโบพลังบวก โบพลังบวก พี่โบพี่โบเอาจุดเริ่มต้นพี่โบหน่อย จุดเริ่มต้น ก่อน ลย ที่จะไปเจอที่ People on Pod หนูไปทำอะไรมาก่อน คือหนูว่าเรียนสถาปัตย์แล้วหนูก็คิดแล้วหนูอยากออกแบบภายในนี่แหละเป็นอินทีเรียนี่แหละ เดี๋ยวนะกูแสบหูมากเลยว่ะ ภาพไม่ได้เห็นตัวเอง ตอนเสียงมันดังมันเป็นคนหูหนวกพี่ มา เฮ้ยเสียงดังมากเลยอะ เขาเป็นคนแบบไม่ได้ยินเสียง มันเป็นคนที่ไม่ได้ยิน เดี๋ยวมาหนึ่งเลเวล เหมือนเดิมก็ได้ไม่เป็นไรเกรงใจ ตอนนี้นะคะหนูก็ โอ้โหนี่มึงลดแล้วอ่ะ คือเรียนสถาปัตย์พอเรียนสถาปัตย์เสร็จแล้วเราก็คิดว่าแบบเราจบไปเราจะทำอะไรดีวะนู่นนี่นั่นแล้วมันประจวบเหมาะกับเราอะอยู่กับพี่สาว คือพี่สาวอะคือเหมือนตอนแรกเราอยู่กับโรงงานก่อนโรงงานคือโอ้โหต้องเล่าถึงพ่อตายเลยป่ะมึง ไม่ต้องพ่อเดียวกัน พ่อตายไป20 ปีแล้วมึง คือเหมือนพ่อเสียแล้วเราก็เลยต้องอยู่กับลูกคนจีนในโรงงานลงไม้ จากนั้นอะคือแจ้มันเหมือนหาทางออกให้แบบว่าเหมือนมันไม่อยากอยู่ตรงเนี้ยมันก็เลยออกไปหาลู่ทางในการหาเงิน ไปแคสโฆษณาไปนู่นไปนี่ เอา ไป ง่ายๆคือไม่อยากทำระบบกงสี ใช่ ถูกไหม จนแบบเราอะก็เลยตามเขาออกมาด้วยเพราะว่าเราเป็นน้องสาวไงแล้วเขาก็ไปเช่าบ้านแล้วก็ออกมาด้วย ก็คืออยู่กับแจ้เป็นหลัก แล้วคนเนี้ยก็เรียนตามไปเรียนพออยู่กับแจ้ปุ๊บมันก็จะพาออกคลิปแล้วเพราะว่ามันมีรายการเช้านี้แม่ทำอะไรเพราะตอนแรกเขาไปทำบิวตี้แล้วเขาก็เริ่มอยากทำไลฟ์สไตล์มากขึ้นแล้วเห็นว่าแม่ทำเกี่ยวกับรายการทำอาหารให้กินตอนเช้าอยู่แล้ว แต่ก่อนจะออกไอ้เช้านี้แม่ทำอะไรนี่คือ อันนั้นหนูแต่เป็นตัดต่อมาให้ช่ง คือตัดให้ตลอดอยู่แล้ว ให้แจ้ ตัดให้ตลอดอยู่แล้ว ไม่ตลอดบางอันเขาก็ตัดเองแต่บางอันที่มันเป็นงานที่เขาเยอะๆมากๆอย่างเงี้ยเรา ไม่ไหว ก็จะตัดให้เขาก็จะ อัน แบ่ง นั้นทำหมวยยังตอนนั้นทำหมวยยัง ตอนนั้นเลิกทำแล้ว อ๋อทำไปแล้วจนเลิกทำแล้ว ใช่ทำไปแล้ว แสดงว่าก็ต้อง จนเลิกทำ มีคนบางกลุ่มแหละที่รู้จักหนูจากไอ้ตรงไอ้หมวยลำเค็นมาก่อ ใช่ น แต่ว่าหนูว่ามันน้อยมากเหมือนกับมันมาฐานอะมันมาจากแจ้เยอะเพราะว่า อ่า พอแจ้เป็นบิวตี้อะ เอ คือ อ มันคนละฐานเลย อ่า แล้วคนไม่ได้ตามมาจาก เก็ ตรงนั้นคือส่วนใหญ่ฐานที่ตามมาหมวยลำเคนอะมันจะเป็นฐานมาจากเที่ยวอยู่ได้ อืม มันซึ่งมันคนละทาร์เก็ตกันเลย อ่า แล้วพอแจ้มาทำปุ๊บแล้วพอเราอะเป็นคนขี้อายไม่ค่อยกล้าออกกล้องแต่แจ้มันก็ พี่อายเหรอ โอ้ยขี้อาย หรอ คือไม่ออกกล้องเลย ไม่ออกกล้องเพราะว่าแจ้อะ ทะเลาะกับมันอ่ะ แจ้มันสวยแล้วมันแบบทำงาน RS นู่นนี่นั่นเราจะรู้สึกว่ากลุ่มเพื่อนมันสวยว่ะแต่เราอะปล่อยตัวคือแต่ก่อนไม่ได้อย่างนี้ แต่ตอนนี้สวยขึ้นมากๆแล้ว แต่ว่ามันมีช่วงหนึงหนูทำคอนเทนต์ลดความอ้วนแบบตอนนั้นผอมๆ ใช่ มีช่วงหนึ่งที่ผอมใช่ ใช่ ปะ ตอนนั้นจีบผู้ชายฮะ พี่เคยดูนะพี่เห็นว่าพี่ติดตามเห็นไหม ไม่ใช่เราไม่ได้จีบเหรอไม่ ไม่ ใช่ ใช่จีบเขาฮะเดี๋ยวไม่สวย
เขาก็เลยดึงมาบอกว่าแบบมาทำแล้วเนี่ยก็คือขี้อายแต่เนี่ยรู้สึกว่ามันอยู่ในบ้านอะเนาะแล้วมันมีกล้องแค่ตัวเดียวเราก็เลยเล่นเต็มที่จนแบบถ่ายไปคลิป2คลิป3คลิปมันเริ่มไวรัลเริ่มมีคนเอาไปลง Twitter เริ่มมีคนพูดถึงว่ารายการนี้มันตลกนู่นนี่นั่นก็เลยมีคนให้ความสนใจในช่องเขาเยอะแล้วคนก็จะมาแบบบางทีโฟกัสนี่ว่าไอ้นี่มันคือคนที่เสียงดังไอ้นี่มันคือคนที่ชาวเดอร์ตลกนู่นนี่นั่น เกียร์พี่วักไอ้นี่ตัวพี่วักไอ้พี่วักอะไรอย่างนั้นแหละแต่บางคนก็ไม่ชอบแต่ก็คือคนที่ชอบก็เยอะไอ้ตัวนี้เมนวอลคอลไอ้เหี้ยไอ้ที่เคป๊อปตัวนี้เมนวอลคอลแล้วพอคนชอบเยอะเราก็คนก็ยูให้เราเปิดเพราะว่าประจวบเหมาะเขาไปลอนดอนไปเรียนปีนึงเราก็แบบไม่มีไปเรียนเดือนเดียวใช่เดือนเดียวอยู่บ้านเดียวกันปะเนี่ยนั่นแหละแล้วคนนี้ก็เลยเปิดช่องของตัวเองคนแรกๆก็ตามมาจากช่องแจ้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาติดตามเราแต่ก็เหมือนเฮียสุดท้ายแล้วพอทำไปมันคนละทาร์เก็ตเพราะว่าเราก็ต้องหาเอกลักษณ์ของเราเพราะเขาเป็นบิวตี้บล็อกเกอร์เราก็ต้องมาหาเอกลักษณ์ของเราคือเราเป็นคนกินแซ่บไปแล้วเรากินพวกแซลมอนยำแบบที่ตอนแรกอาร์เตอร์ยำยังไม่มาเลยแต่เราชอบกินเมนูแบบนั้นแต่มันหาซื้อยากมากเราชอบกินของดิบชอบกินแซลมอนชอบกินของยำคือหนูก็เลยทำเองเพราะว่ามันหาซื้อยากแล้วคนก็เลยชอบเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นสิ่งใหม่คนเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาจะอยากไปทำตามเพราะว่ามันไม่มีขายอะไรแบบนั้นหนูก็เลยดังมาจากการกินแซ่บก็เลยกลายเป็นช่องกินจนทุกวันนี้ก็ผันมาเรื่อยๆก็กลายเป็นครอบครัวเพราะว่าทุกคนก็ทำ YouTube กันหมดคนก็เลยภาพจำว่าพวกเราชอบตีกันอะไรอย่างเงี้ยไอคอนเทนต์ตีกันมันเริ่มตรงไหนวะมันเรื่องจริงพี่มันความในใจจริงไม่แต่มันต้องมีจุดเริ่มต้นว่าเขาถ่ายกันไปเรื่อยๆจนคนเห็นที่ช่องใครเมื่อก่อนถ่ายมันต้องเก็บทรงไงถูกปะเมื่อก่อนโบตีกับแจ้ก่อนแล้วเฮียเป็นคนห้ามใช่แล้วหลังๆเฮียลงสนามเองแล้วแจ้เป็นกรรมการแล้วไอ้เฮียเห็นคลิปหนึ่งที่ไปเป็นห่วงซุยอะไรแล้วไปเอาดอกไม้ไปปาตลกสัตว์เลยนะน่ะเยี่ยมมากเรารู้ป่ะว่าทำกันอยู่แล้วเล่นกันอยู่แล้วว่า4 ปีเหรอทำ YouTube จนมาดังตรงอะไรเอาจริงนะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตีกันนะคือมันเป็นจังหวะที่แบบโปรยดอกไม้แล้วคนนึงแม่งไม่มาช่วยกันมึงจะมาไหมมึงจะหลบแดดใช่ไหมก็เลยเกิดการเอาสิ่งที่อยู่ในมือนั่นแหละปาใส่มันพอปาใส่ปุ๊บอีกคนนึงไม่ยอมไม่ยอมมึงขึ้นมาปาอีกคนนึงไปโดนอีกคนนึงไอ้คนนึงก็ร่วมวงด้วยแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆพี่แล้วตอนนี้กลายเป็นเทศกาลปลาดาวเรืองแล้วเทศกาลปลาดาวเรืองไอ้เหี้ยชอบมากวันหลุมศพพ่อเราด้วยไอ้แต่ละอันที่กูก็ไปดูไอ้เหี้ยแม่งเป็นฟีลแบบมันรันฟีดขึ้นมาอยู่ดีเป็นแบบเว็บพนันเอาคลิปไปเว็บพนันชอบเอาคลิปไปเหี้ยตัดมาเหี้ยแล้วแม่งเขียนแคปชั่นบรรพบุรุษคงดีใจน่าดูแล้วคอนเทนต์หลักๆตอนนี้แหละทั้ง3ช่องมันมีอะไรคอนเทนต์หลักๆนะคะช่องก็เป็นบล็อกไลฟ์สไตล์ครอบครัวใช่หลักๆก็เป็นครอบครัวมากกว่าใช่แต่ว่าเรามี4ช่องเหรอมีของตัวเอง3แล้วก็รวม1เหรอไม่ค่ะคนละช่องเลยรวมมาแล้วตีกันครับพี่โอเคของใครของมันเลยค่ะเพราะว่าเรื่องผลประโยชน์ไม่เข้าใครไม่ใช่ขนาดเมื่อกี้ก่อนลงมาเนี่ยแบ่งเงินกันบนห้องที่โคตรครัวครับเกือบตายพี่ถ้ามีกล้องวงจรปิดคืนนี่ก็โอนมาก่อนดิมึงก็บอกเลขที่บัญชีกูดีๆดิไปบอกเลขที่บัญชีมานะบอกว่า72มันบอกว่าโทรศัพท์กูกดเลข7ไม่ได้แล้วผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะโอนตังค์ให้ผมบอกให้มันให้เลขที่บัญชีผมเป็นคนปกติก็ต้อง163 227อย่าว่าก่อนนี่มันพูดว่าอะไรไหมคือที่เราทวงตังค์กันเพราะว่าแบบสมมติว่าบิวไปฉายช่องเฮียอย่างเงี้ยเฮียก็จะมีค่าขนมให้หรือเฮียไปถ่ายช่องบิวก็จะมีค่าขนมให้แต่ตะเกียงานของเขาแล้วบิวไปถ่ายให้เขาพูดอะไรไหมใครอยากได้เงินก็คานมาแล้วเงินเราคานเข้ามาคานเข้ามาทุกคนมาแล้วมีแบบฉุนกันจริงปะมีทะเลาะกันจริงปะมันทะเลาะกันจริงผมทะเลาะกันหนักเลยคู่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังกับข้างหน้าเนี่ยทะเลาะกันหนักเลยทะเลาะกันแบบด่ากันจริงๆเลยด่ากันแบบโต๊ะพังเรื่องการถ่ายคลิปการทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเจ๊เล่าดีกว่าเฮียนี่ให้คนกลางเล่าด้วยฟีลว่าคนที่ทำงานร่วมกันมันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นพี่น้องแล้วก็สนิทกันมากๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบเหมือนบางทีคนนี้ก็คิดว่าคนนี้ไม่เต็มที่แต่อีกคนนึงก็อาจจะแบบมีธุระแล้วก็แบบเหมือนเข้าใจไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบบางที2คนนี้เขาไม่ค่อยมีแบบแผนหรือว่าไม่นัดก่อนอะไรอย่างเงี้ยชิบหายแล้วโดนคู่ใช่หมายถึงว่าโดนได้ไงวะบ้านเราจะทำงานเหมือนกับว่าฟิลแบบบ้านๆเลยพี่คือแบบว่าหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยเย็นนี้มึงว่างเปล่าใช่แบบเย็นนี้ว่างเปล่ามาแต่กลายเป็นว่า
บางทีคนนี้เขาไม่ว่างแต่คนนี้เขาต้องการให้คนนี้มาเขาก็จะแบบน้อยใจอะไรอย่างนี้แล้วก็มีบางจังหวะที่แบบว่าไม่ไหวแล้วเพราะไอ้นี่ก็บางทีมันก็ติดเล่นไงไอ้โบอะ ใช่โบติดเล่นมา ติด ก เล่นแต่คนนี้เวลาถ่ายคลิปอะเขาจะเป็น จริง อีก จั คน ง หนึ่จริงจัง เขาเป๊ะ ใช่จริงจังมาก แต่บางทีอ่ะเราอ่ะถ่ายมาวันหนึ่งเราถ่าย 3-4 คลิปอ่ะ มัน เข้า ก็ ใจ เหนื่ ปะ อยแล้ว คือเรา แล้วมันมาจบที่ช่องมันตอนสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ตัวว่าสีหน้าเราออกหรือว่าเราไม่รู้ตัวว่า อ๋อมันเหนื่อยมันยมมาแล้ว มันก็เลยจะเป็นฟิลน้อยใจว่าแบบเฮ้ยทำไมมึงไม่เต็มที่เลยวะแต่เราอ่ะก็เข้าใจนะ เราก็ผิด แต่เราก็ตอนนั้นอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่รุนแรงมากๆทั้งคู่ ก็เลยกลายเป็นทะเลาะกันแรงแล้วไม่คุยกันเลย เคยทะเลาะกันถึงขั้นแบบปกติโบเขาจะไม่ทำบุญเนาะแบบบิวชอบชวนไปทำบุญชอบอะไรอย่างเงี้ย ต้องทำบุญ แม่งทะเลาะกับพี่ชายอ่ะชวนบิวบอกมึงกูไม่ไหวแล้วพากูไปทำบุญหน่อย ที่ว่ากูท้องติด จะขึ้นเลยทันที ไอ้เหี้ยคนเหี้ยทะเลาะกันไปทำบุญหรือว่าไอ้เหี้ยแล้วคิดดูอารมณ์ไม่ยังกลุ่นอยู่อะแล้วหลวงพ่อแบบสาดน้ำมนต์ให้น้ำมนต์เข้าตาเฮ้ยมันเข้าตาเห็นไหมเนี่ย ไม่แต่ประ เลย เด็น โมทำได้ด้วยดิ บาปกว่าเดิม ประเด็นอะทำบุญเสร็จปุ๊บนะ เรานัดกัน2ที่ก็คือพระพิฆเนศหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ด้วย พอแม่งดีกับพี่ชายปุ๊บอีกอันนึงมันไม่ไปเลย ไอ้ อ๋อรู้สึกดีกันระหว่างทาง ไปกินข้าว ดีกันระหว่างทาง ไปกินข้าวแล้วมันดีกัน จบแล้วไงท่านช่วยแล้วท่านช่วยแล้ว พอมันปรับความเข้าใจกันได้อะพอมันพูดความในใจกันตอนนั้นไปรายการพี่เกลือเนาะ วันเดอร์ ไปร้องไห้กันที่นู่นดิมันก็ได้พูดในสิ่งที่แบบมึงอย่างนี้นะอย่างนี้นะกูเป็นอย่างนี้นะโอเคจบหลังจากวันนั้นมันก็ไม่มี แต่ว่านี่ก็ครอบครัวก็สมบูรณ์แล้วอันนี้มีลูกแล้วแต่ด้านหลังมันมี โอ้ลูกบ้านตอนเนี้ย มีแผนมีอะไรไหมฮะ เขาอยากมีลูก อยากมีลูก โอ้แล้วแต่งก่อนหรือว่า ก็ตอนนี้มีแฟนแล้วไง โบก็คิดเอาจริงนะสำหรับ เมื่อวาน โบ มึงบอก อะ ว่าไม่อยากมีไง ก็เห็นมันแล้วไม่อยากมีไงเท้ามันบวมขนาดเนี้ย เอ้า คือ มึง ตอนนี้ คะ หลังเจ้ไปหมดแล้วเพราะว่าท้องแก่แล้ว เมื่อวานมันบอกผมบอกว่ากูไม่อยากมีว่าจะได้แบบให้มันจบที่เจนเราเลย ใช้เงินหาเงินมากูได้ใช้ของกูคนเดียวไม่ต้องไปให้ใคร เออ โอ้โหมันพูดเย่มากเลยบ้า กูว่ากูแบบนี้ เขาพูดเป็นในเชิงแบบ อ๋อ เพราะแต่เราคือโบอยากมีลูก เอาแล้วขึ้นแล้ว มีมีดปะคือโบอยากมีลูก แต่ว่าโบอะแค่มาตกผลึกได้ว่าแบบเราอยากมี ตกผลึกปะ ตกผลึกได้ตกผลึก ตกผลึก เรามาตกผลึก เออ เรามาตกได้ว่าแบบเฮ้ยการมีลูกอ่ะมันไม่ใช่ว่าแค่เราอยากมีนะ คือเราอ่ะต้องดูแลเขาไปตลอด แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไปหวังอะไรจากเขาไม่ได้คือโบไม่ได้จะหวังนะ แต่โบก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่คนนี้เราต้องให้เขาอย่างเดียวเลยนะเว้ยแล้วเวลาเขาเติบโตไปเขาก็ไปมีชีวิตของเขาด้วยคือเราห้ามไปแบบหนูต้องเป็นอย่างนั้นหนูต้องเป็นอย่างนี้ในแบบที่แม่อยากให้เป็นมันไม่ใช่เลยนะเราก็เลยมาคิดว่าพอเห็นเขาท้องอ่ะแล้วมันการเป็นแม่คือมันทั้งหมดเลยอ่ะจะผ่าคลอดแล้วมันร่างกายหรืออะไรเงี้ยมันหนักมาก แต่สุดท้ายก็คือก็แต่ต้องคิดก่อนว่าจะยังไงแต่สำหรับโบไม่ซีเรียสเรื่องแต่งหรือว่ามีลูกเลยหรือว่าแต่ง อีกหนึ่งคนที่น่ารักมากเหรอครอบครัวนี้คือแฟนเขาค่ะคัสเบนเขาค่ะน่ารัก จ่าจีเขาเรียกแฟนเขาว่าจ่าจีแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ อะไรนะแต่ทีพ่อมึงสิคืออะไรวะกูนั่งของกูอยู่ดีๆเนี่ย จ่าจี พวกเรามาจากจี ตอนที่แฟนเขาเข้ามาในครอบครัวเขางงไหม โอ้โห ครอบ ไป ครัว จ นี่ อ มั ย น นะ พี่ธนินงงพี่ธนินอยู่ก่อนที่ทุกคนจะทำ YouTube เลยค่ะ อ่า เพราะว่า แฟนกันมานานเลย คบกันมา 9 ปีแล้ว โอ้ ใช่รวมแต่งงานนะแล้วเขาก็จะงงๆหน่อยเพราะเขาเป็นคนเรียบร้อยบ้านคือแบบคนละขั้วกับบ้านเราเลย บ้านคือเขาแบบไม่เล่นโซเชียลเลยอ่ะ เขาดูเรียบร้อย ใช่เรียบร้อย แต่ แต่ง ดู ตั งาน ว แต่งดิฝั่งเจ้าบ่าวคือนั่งเงียบคลิปฝั่งเจ้าสาว เฮ้ยมึงถ่ายรูปไปเลยมึงลงคลิปดิ ถ่ายคลิป คืองานแต่งมันไม่มีเสียงตบมือเลยนะแม่งมีแต่แบบเดี๋ยวกูลงคลิปก่อนตัดก่อนโพสต์ยังมึงวิวเท่าไหร่แล้วยอดวิวมึงเท่าไหร่ เท่าไหร่ละไอจีกูจะแสนแล้วเว้ย ไอจีเฮียแสนเพราะงานแต่งแจ้เลย ใช่ แสนแตกอ่ะแล้วตอนนั้นกำลังจะสวมแหวน แล้วมันพูดอะไรปะเชี่ยไอจีกูแสนแล้วมึง อย่าเพิ่งสวมไอ้สัสอย่าเพิ่งสวมมึงดูไอจีกูก่อน โอ้ดี ยูทูบเบอร์สัตว์อ่ะ พี่มิวนี่อีก2 สัปดาห์ก็คลอดแล้วถูกไหม ใช่ค่ะพี่โอ๊ต18 กุมภาพันธ์พี่โอ๊ตไปด้วย แล้วหลังจากคลอดเนี้ยพอมีลูกแล้วคอนเทนต์มันจะเปลี่ยนไปไหมมันก็จะเป็นคอนเทนต์แบบดูแลลูกอะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ก็ฟิลนั้น ถูกไหม เพราะว่าชีวิตวิวมันไหลๆตามไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว กังวลไหมที่ลูกเราจะมีอากับลุงที่เป็นอย่างเงี้ย โคตรกังวล มันพูดว่าอะไรรู้ไหมพี่ มันบอกว่าห้องคลอดอ่ะ มันเข้าไปได้ไหมไอ้สองคนนี้ มันจะเข้าไปไลฟ์สด